วันนี้ก็เป็นวันที่จะข้ามแดนจากจอร์เจียไปตุรกีแล้วนะก็เมื่อกี้เพิ่งเสิร์ชค่าเงินมาค่าเงินเขาที่ตุรกีเนี่ยใกล้ๆกับเราเลยนะเหมือนค่าของเราประมาณ 1,000 บาทของเขาก็ได้900 บาททีนี้ก็ดูสินค้าไม่ยากดูแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมั้ง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะข้ามไปก็เอกสารปกติที่เราข้ามทุกประเทศมาแล้วก็ค่อยข้ามไปบ้านเขานะคิดว่าคงได้อยู่นู่น 7-8 วัน 9 วันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเพราะว่าประเทศก็มีอะไรให้เที่ยวมีอะไรให้เดินทางเยอะนะเดี๋ยวคงต้องสูตรเดิมแลกเงิน คือพยายามพกเงินสดให้ได้มากที่สุดด้วยจะได้แบบรู้สึกว่าเซฟๆหน่อยเวลาเดินทางไปกินอาหารเช้าโรงแรมรู้ไปแล้วตุรกีเราก็รู้สึกว่าอีก2 นาทีจะถึงแล้วสักพักมันก็ภาพมันหายไปแวบหนึ่งอ่ะมันปุ๊บกึกหนึ่งอ่ะพอเราเรียบเรียงได้อีกทีคือมันแบบถนนวิ่งมาตรงธรรมดาอยู่ดีๆเราก็ไหลเข้าไปในทางดินแล้วก็ไปชนกับหินที่คิดมา200 ดารี่นะตก 2,000 กว่าบาทต่อเหลือ80 ดารี่ประมาณ1,000ต่อได้เยอะดินนะคือเราก็ไม่รู้ว่าจะออกหัวหรือก้อยตอนแรกแต่พอแบบรู้ว่ารถมันไม่เป็นไรแล้วก็กลับมาเดินทางต่อเจอทางเอนดูโรแล้วก็แบบพยายามจะหยอดแล้วหยอดอีกแต่มันก็หยอดไม่ได้เพราะมันเอาจริงอะทางมันเอาจริงแต่ถ้ามาจอร์เจียแล้วไม่เอนดูโรนี่ก็คิดว่ามันคงไม่ใช่อ่ะเราก็จะแลกเงินตั้งแต่อยู่จอร์เจียเลยนะตามพี่สาวเขาไปพอดีมาถามเขาแล้วก็โอเคแถวนี้ร้านแลกเงินเยอะแยะเดี๋ยวแลกเงินปึ้งไปเลยแล้วก็ตรงเข้าสู่ด่าน No, please. come in Give me, sit down. okay Okay? thank you Apparat, can you? okay Yes. Smart, can you? okay Correct? yes okay thank you ได้เงินมาเรียบร้อยตอนนี้ก็ไปที่รถนะเดินทางข้ามประเทศCome back home I think it's going to be a long week. You go to Turkey and where you go nextอ๋อเจอน้าเขาที่โรงแรมนะเขาเป็นคนอังกฤษกำลังจะไปลอนดอน You back to London อ๋อ เราก็จะไปลอนดอนนะแต่คงไม่ได้ไปพร้อมกันก็ตอนนี้อยู่ที่หน้าด่านตุรกีแหละจอร์เจียไปตุรกี 6 week London to head I just take my time. อ๋อ 6 week Tired. No hurry. no hurry yeah me too I'm from Thailand to here around 2 months yeah ก็ไม่ไกลละอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปกับน้าเขาเลยกลับลอนดอนด้วยกัน motorcycle can go to London Yeah. go to France and go to train Get the ferry ride ferry from France. ferry in France to London to England Dover. ก็คือประเทศจะไม่ได้ติดกันเนาะเพราะว่ามีน้ำขั้นอยู่เราต้องเอารถขึ้นเฟอร์รี่ขึ้นไปเพื่อไปอังกฤษได้ข้อมูลจากน้าเขาเลย You don't have a navigator telephone navigator no You write from this Aye. Wow You old school Old school man Oh Well, I'm 79. You how old are you 79. 79 Aye. Whoa
1 year 80 โอ้โห79 Oh you're the super biker wow No, I think slightly mad. and no not mad and your helmet don't have shield you have a glass Glasses? Just specs. อ๋อ wow Sometimes I like to wear sunglasses all the time, like you. อ๋อ I think I might even get a pair. อืมโอ้โห คุณลุงคือมาแผนที่มืออ่ะ แล้วก็ไม่ใช้ Navigator นะครับ แล้วก็หมวกกันน็อกไม่มีชิลไม่อะไรทั้งนั้นนะหมวกกันน็อกธรรมดาเนี่ยเขินเลยฮะเรา แล้วเขาก็มาจากลอนดอนมาที่นี่เที่ยวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอายุ 79 ถ้าใครที่อายุ 78 79 ก็ฟังไว้นะฮะ คุณลุงคือชิวๆเลยเป็น10,000 โลคนเดียวไม่ต้อง Navigator ครับสุดจริงๆก็เป็นช่วงเวลาดีๆนะที่จอดตากแดดร้อนๆรอข้ามแดดแล้วเจอคุณลุงโอเคใช้เวลาที่ด่านจอร์เจีย1 ชั่วโมงท้วนนะสับสนก็ได้สักพักก็ยอมปล่อยเราเข้ามาแล้วตรงด่านตุรกีนี่กว่าอาจจะซีเรียสกว่าข้างหน้านี้แหละนั่นก็คือด่านเดี๋ยวเราจะไปกันไปด่านตุรกี This is a Georgia transit there. That's good. It's Bangkok. Biker passport. Biker passport. Yeah. เข้ามาตุรกีแล้วก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งรอไปรอมาโน่นนี่นั่นนะรอบนี้มีการทำประกันเดินทางประมาณ900 บาทแล้วก็เข้ามาได้ประกันเดินทางน่าจะอยู่เขาบอกว่า only 45 day แต่ยังไงจริงๆแล้ววีซ่าของไทยก็อยู่ได้แค่30 วันเลยแต่เราก็ไม่ได้อยู่นานขนาดนั้นนะไป และแล้วผมก็เข้าตุรกีมาได้สมใจไม่ยากเกินและไม่ง่ายเกินแต่สิ่งที่ชัดเจนทันทีเมื่อเข้ามาที่นี่นั้นก็คงจะเป็นอากาศที่เริ่มร้อนซะจนจะนึกถึงบ้านเกิดของตัวเองนี่เป็นเส้นทางข้ามประเทศจากจอร์เจียมายังตุรกีโดยวิ่งเรียบติดชิดกับทะเลดำทะเลที่ได้ยินชื่อมาตั้งแต่ยังเรียนหนังสืออยู่ซึ่งสำหรับคนที่มาจากทะเลอย่างผมแล้วก็ไม่ได้รู้สึกพิเศษใดๆกับทะเลแห่งนี้นักได้เวลาหาอะไรกินแล้วล่ะนี่คือร้านข้าวแกงที่เราค้นพบน่าจะมีหลายอย่างนะลองเลือกดูอย่างที่เห็นนะกับข้าว1 อย่างใส่จานแล้วก็เขาบอกว่าซุปไหมซุปเนื้อมาด้วยราคาตกถ้าเป็นบาทประมาณ360 บาทแพงพอสมควรแต่ว่าไม่ได้แพงเกินไปนะเพราะว่าแต่ละอย่างก็เนื้อกินแล้วอิ่มร้อนอย่างกับอยู่ประเทศไทยเดี๋ยวลองชิมก่อนก็พอได้นะโอเคเลยกลางๆรสชาติแดดที่เริ่มร้อนระอุกับมัสยิดแปลกตาที่เริ่มได้พบริมทางเป็นบรรยากาศที่ทำให้ผมต้องหยุดรถบ่อยครั้งนี่เป็นช่วงเวลาที่ผมเริ่มกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกับการเดินทางอย่างสมบูรณ์แบบกับการขี่รถไปและพร้อมแก้สถานการณ์ไปตามทางเมื่อขาดอะไรก็หามาเติมเมื่อไม่ต้องการอะไรก็ตัดบางอย่างทิ้งไปและเรียนรู้สิ่งที่ต้องการในเวลานั้นทันทีกับภาษาที่พกมาเพียงน้อยนิดขัดแย้งกับพลังใจที่เชื่อว่าเราทำได้ทุกอย่างที่ตัวเองต้องการถ้ามีความหิวกระหายกับสิ่งนั้นมากพอเมื่อวานนี่ใช้งานหนักไปนิดนึงคือเอาไปลุยดินลุยน้ำอย่างเงี้ยโคลนก็เข้าไปอัดในหม้อน้ำนะแล้วอุณหภูมิจะขึ้นเอาวันนี้ก็อัดออกไปหมดแล้วที่ในหม้อน้ำที่เป็นดินที่มันเกาะเหนียวอยู่ไปโรงแรมอยู่ใกล้ๆ
เดินทางจากชายแดนจอร์เจียมาถึงยังเมืองออดูเป็นระยะทางประมาณ400กิโลเมตรก่อนที่ท้องฟ้าจะเริ่มบังคับให้หาที่พักได้แล้ว I have a motorcycle back อ๋อ it has อ๋อ Okay, I go to motorcycle เอามาจอดข้างหน้าดีกว่านะขอแนะนำแล้วข้างหลังเขียนว่าจุดจอดรถเราก็ไปวนแทบตายตุรกีเดย์หนึ่งพูดได้เต็มปากเลยว่าชอบคนที่นี่มากกว่าคนจอร์เจียนะ คือไม่ใช่อะไรหรอกคนที่นี่คือยิ้มเก่งมากก็เหมือนคนไทยเลยอ่ะเจอใครตามทางก็ทักทายยิ้มแย้มแล้วก็รีเซพชันพนักงานก็ยิ้มเราก็แซวขอถ่ายหน่อยนะอะไรก็ได้แต่บางทีบางประเทศอาจจะแบบยิ่งรัสเซียเขาไม่ยิ้มนะแต่ว่าความจริงก็มีความใจดีอยู่ลึกๆแล้วก็จอร์เจียนี่ส่วนมากก็ไม่ค่อยยิ้มเหมือนกันก็แล้วแต่เจอคนบางคนก็ยิ้มได้แต่ว่าอันนี้คือแบบภาพรวมของที่นี่เฟรนลี่กว่าเดาว่าน่าจะเป็นเมืองแบบเมืองท่าเนาะอาจจะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามาจนผู้คนก็ชินกับนักท่องเที่ยวไปแล้วแต่ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะแต่จอร์เจียก็นักท่องเที่ยวเยอะนะตอนเนี้ยแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ปรับโหมดเท่าไหร่เมื่อยสักเสื้อแล้วล่ะโหเน่ามากผมใช้เวลาปรับตัว1วันกับการเดินทางข้ามประเทศวันแรกที่เพิ่งจะข้ามมาก็มักจะงงๆหน่อยแต่เมื่อปรับโหมดให้เข้ากับประเทศนั้นได้แล้วผมก็มักจะค่อยๆแทรกซึมเข้าไปกับสังคมที่นั่นได้ไม่ยากนักจากทักษะบางอย่างที่ผมไม่รู้ว่าได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่มันก็มักจะดึงดูดผู้คนมาหาผมเสมอมาเดินเล่นที่เมืองออดูนะฮะตอนนี้เดินถ่ายรูปเล่นแล้วพี่คนนี้ก็ชวนไปกินชาแปลกดีเหมือนกันก็เขาคงเห็นเป็นนักท่องเที่ยวนะแล้วก็เฮ้ยกินชาไหมเราทำงานอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมากินชาเขาฮัลโหลอ๋อฮัลโหลเข้ามาเมืองออดูนะตอนเช้าผู้คนควักไขว่พี่เขาชวนมากินชาเฉยเลยคนที่นี่คือยิ้มเก่งเฟรนลี่มากเลยแล้วเราก็นี่เขาน่าจะให้เราฟรีแล้วเดี๋ยวเราค่อยรอเดี๋ยวเราค่อยสั่งเคบับเขากินอุดหนุนกันหน่อยที่นี่มีของกินเยอะมากมีทั้งข้าวแกงมีอะไรเต็มไปหมดเลยทำน่ากินมากเลยเราดูก็น้ำลายสอไปด้วยสุดยอดเยี่ยมเลยมากินของแท้ตุรกีเคบับไม่ได้แบบพังเลยแบบคือเนื้อเลยมีตลาดให้ด้วยไม่รู้เท่าไหร่ถ่ายรูปกับพี่เขาหน่อยนะคือเขาเลี้ยงข้าวโดยฟรีเลยเขาใจดีมากเลยก็ไม่รู้ยังไงก็เรียกเข้ามาร้านแล้วก็กินข้าวนะแล้วก็อิ่มแล้วเขาก็บอกว่าไม่ต้องจ่ายตังค์ Thank you nice to meet you Thank you Thank you. Thank you โอ้น่ารักมาก What is your name Enes. Enes Enes. Enes I am from Turkey. Oh yeah okay Thailand Coca-Cola, Thailand, Thailand, Coca-Cola. Oh thank you give me Okay one Okay thank you Oh bye Bye thank you Let's go. คนที่นี่คือเฟรนลี่มากคือเจอน้าแกขับรถขายโค้กแล้วบอกว่าเป็นคนไทยก็ Oldman Pazar. เอาไปเลย Pazar. Oldman Pazar. อ๋อโอเคพูดภาษาอะไร What name city Ordu. Ordu Black Sea. Ordu Karadeniz. Black Sea, Karadeniz. Black Sea Karadeniz Karadeniz. อ่า My city name Ordu. อ๋อโอเค
เขาอยู่ที่เมือง English same, ordu, ordu same, army, Army same, same อ๋อ army, ordu army. ไปกัน อย่าว่าแต่คุณที่งงเลยว่าผมขึ้นรถมากับใคร ตัวผมเองยังงงเลยว่าผมขึ้นรถเขามาทำไม แต่ที่รู้ๆคือหนุ่มที่มีชื่อว่าอินเนสคนนี้เขามุ่งมั่นบางอย่างที่อยากจะนำเสนอเมืองของเขาแห่งนี้ให้กับผมได้รับรู้ Very bad English. คือเจอพี่เขาแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยอยากให้มาที่ร้านเราหน่อยอ่ะโหดีใจนะที่เที่ยวมาอ๋อR3 Sorry. อ๋อนี่ Meatball, sheep. เข้าใจแล้วเขาชวนมาทำไมคือเขาบอกว่าเขาทำงานถ่ายทำเหมือนกันเห็นคุณมีกล้องอ่ะเราก็มีกล้องโซนี่เหมือนกันนะแล้วก็อย่างตอนนี้กำลังถ่ายเมนูที่ร้านอยู่มาดูไหม เพราะว่าเขาพูดอังกฤษคำตุรกีคำไงก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะให้มาที่ร้านแต่มาทำไมก็อ๋ออยากให้ดูถ่ายเมนูอยู่ ตอนนี้กำลังถ่ายแกะมิตบอล เริ่มจากมื้ออาหารเช้าฟรีมื้อแรกพาผมทิ้งรถตัวเองมาจนถึงที่นี่ได้ คือร้านนี้น่าจะเป็นแบบของย่างอะไรเขาบอกว่าอยากจะนำเสนอแบบเตาย่างให้กับคุณดู ทำไมชอบนำเสนอจังครับ Adana kebap. อาจารย์เป็น Adana kebap. Turkish kebap. อ๋อก็อันนี้ก่อนทำนะอันนี้คือหลังทำ กลิ่นหอมซะจนผมแทบทนไม่ไหว และไม่แน่เมื่อเขาถ่ายเมนูกันเสร็จ ผมอาจจะได้กินอาหารเหล่านี้แบบฟลุกๆก็ได้ ก็ให้พี่เขาช่วยกดอัดให้เราจะมีตากล้องส่วนตัวแล้ว ตอนนี้ตามมาดูอาหารนิดนึงคือเขาแบบชวนเข้ามาในครัวเลยอันซีนมากแล้วก็บอกว่ามีเมนูอะไรบ้างนะก็มีโอเค Chef. เชฟ Aziz oh you're a singer wow very nice เขาบอกว่าเพื่อนเขาเป็นนักร้องด้วยสุดยอดมากพามาเจอตัวเป็นๆ Aziz และ Aziz and Enes คือถ่ายเมนูกันเสร็จแล้วเราก็กินต่อ Turkish kebab. Delicious. ผมไม่รู้ว่าทำไมทุกคนถึงใจดีกันขนาดนี้ กับการต้อนรับคนต่างชาติพันธุ์ที่แปลกหน้าอย่างผม ตามเพื่อนไปเที่ยวกันมีเพื่อนละ2 คนตอนนี้ก็ เขาได้พาไปขึ้นกระเช้านะโอ้ยน่ารักมากคนที่นี่ให้กินข้าวฟรีแล้วก็ไปเที่ยวกันเดี๋ยวพาขึ้นกระเช้า ผมอิ่มจากอาหารมื้อแรกที่คนตุรกีพาเข้ามากินในร้าน และยังไม่ทันหิวก็ได้กินอีกมื้อในร้านที่อินเนสกับอาซิสกำลังถ่ายทำเมนูอยู่ และเขาทั้ง2 คนก็เสร็จงานจากที่นั่นพอดี ก่อนจะเก็บกล้องและบอกว่าอยากจะพาผมไปเที่ยวในเมืองต่ออินเนสบอกว่าเขาเติบโตขึ้นมาในเมืองแห่งนี้ และที่นี่เป็นเมืองที่เขารักมาก เราพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความฝันกันให้ได้ฟังทำให้ผมได้รู้ว่าอินเนสอยากเป็นผู้กำกับหนังในสักวันและอาซิสก็เป็นคนจัดอีเวนท์ที่อยากจะเป็นศิลปินใหญ่ในสักวันด้วยความที่เรามีวัยที่ไม่ห่างกันมากนักการพูดคุยกันเรื่องดนตรีและแลกเปลี่ยนความคิดในเรื่องของภาพยนตร์กันจึงทำให้พวกเขาต่อติดกับผมได้ในเวลาอันสั้นเป็นช่วงเวลาที่ไม่คาดคิดว่าจะได้พบ Mountain name. Boztepe. Boztepe Boztepe. Boztepe บางครั้งผมก็แปลกใจกับโชคชะตาของตัวเอง เราไม่มีทางรู้เลยว่าโลกเป็นแบบนี้ถ้าไม่ได้เริ่มออกเดินทางในแนวทางของตัวเองทำไมในหลายเรื่องเล่าของคนอื่นถึงไม่ได้เป็นแบบเดียวกับผมทำไมในหลายเรื่องเล่าถึงเต็มไปด้วยดราม่าหรือความน่ากลัวที่ทำให้เราไม่อยากออกมาเผชิญโลกทั้งที่ในเรื่องของผมมันกลับคล้ายภาพยนตร์ที่ถูกเขียนไว้อย่างสวยงามไม่ต้องไปพบกับคนที่คอยจะเอาเปรียบไม่ต้องไปพบกับสถานที่ที่น่าผิดหวังหรือแม้แต่ความคิดลบๆของตัวเองผมอยากจะบอกว่ามนุษย์เราไม่ได้มีคำว่าโชคดีแต่สิ่งที่เราจะพบนั้นย่อมสะท้อนมาจากเงาของตัวเองทำให้ผมได้พบกับผู้คนที่ผมเชื่อว่ามีจริงถ้าเราเชื่อว่าสิ่งไหนมีจริงและโฟกัสมันมากพอ
ไม่ว่าดีหรือร้ายเราก็จะได้พบกับสิ่งนั้นในวันที่เราเป็นนักเรียนเราก็มักจะมองเห็นแต่คนที่เป็นนักเรียนเหมือนกันซึ่งหลายครั้งเราก็อาจจะมองทะลุผู้ใหญ่ที่เราไม่ได้ให้ความสนใจในเวลานั้นผมคิดว่าโลกเราก็แบบนี้การมองโลกก็เช่นกันถ้ามองว่าโลกนี้มันเลวร้ายและอาจเต็มไปด้วยผู้คนที่เลวร้ายเราก็จะหาพวกเขาเจอได้ไม่ยากเพราะนั่นเป็นสิ่งที่เราเชื่อและกลายเป็นว่าเราค้นหาพวกเขาไปโดยไม่รู้ตัวเมื่อเข็มทิศของเราชี้ไปในทางลบเป็นเวลานานผู้คนอาจไม่เชื่อในโลกแบบที่ผมเผชิญอยู่โลกของผู้คนที่มีน้ำใจและรอยยิ้มฟังดูน้ำเน่าจนไม่น่ามีอยู่จริงและดูเป็นเรื่องเพ้อฝันของคนที่อาจจะถูกเรียกว่าโลกสวยซึ่งถ้าโลกนี้มันไม่สวยงามและมันจะต้องแย่ขนาดนั้นผมก็ไม่รู้ว่าพวกเราจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้กันไปทำไมก็ดีใจมากหาโรงแรมได้แล้วคือเมืองเนี้ยหาโรงแรมไม่ได้เลยมันเป็นเมืองริมทางไงเราอ่ะตั้งใจจะไปเมืองข้างหน้าอีก100 โลไงแต่ตอนนี้4 ทุ่มแล้วก็เลยต้องเลือกนอนโรงแรมริมทางก่อนเลี้ยวเข้ามาแล้วก็แบบหาได้โรงแรมหนึ่งราคาไม่แพง 600-700แต่ที่แบบเซอร์ไพรส์กว่านั้นคือเราเจอรถของน้าเอริกอ่ะที่ด่านจอร์เจียที่ข้ามมาแล้วพอดีเขาข้ามได้ไปก่อนแล้วก็หายไปเลยแล้วเราไม่คิดว่าเราแวะเมืองที่ไม่ได้ตั้งใจจะแวะแล้วโรงแรมก็มีแค่ไม่กี่โรงแรมตรงเนี้ยแล้วเรามาเจอรถแกแหละซึ่งแกคงหลับอยู่และแกคงตกใจเจอรถเราตอนเช้าไม่รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นมาจะเจอแกหรือเปล่านะคือมันบุพเพสันนิวาสหรือเปล่าเนี่ยคือประเทศก็ใหญ่นะแล้วเมืองก็ไม่ใช่เมืองที่แบบเอาจริงๆไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวอ่ะเราก็แวะนอนเพราะเหนื่อยแล้วเพราะว่ามันหมดเวลาแล้วหมดวันแล้วก็เลยต้องนอนแล้วก็มาเจอแกที่นี่นะแต่เราเคยรู้มานะว่าคนอังกฤษเขาจะแบบล็อกอะไรกันที่บ้านเขาว่ากุญแจอันใหญ่ๆเลยแล้วเนี่ยไม่ได้อยู่อังกฤษนะแต่ว่าคนอังกฤษล็อกเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นไงเริ่มจากเอาล็อกดิสก่อนนะอันนี้นะแล้วว่าอันนี้คือพีคมากโซ่อันขนาดเนี้ยเราก็ต้องจำไว้บ้างนะถ้าไปถึงนั่นก็ต้องล็อกจริงจังแต่เรามีอันเส้นเล็กๆเองแต่ตรงนี้เขาบอกมีกล้องอยู่คุยกับเขาไว้แล้วเขาก็อยู่ตลอดดูตลอดก็อยากเจอหน้าเอลิกกันแหละพักอำมหิตต่อจิตใจมากคือแสงนี่6:30 กว่าแสงแดดอาดเข้ามาขนาดนี้คือใครจะไปนอนลงนะแล้วหน้าต่างก็ต้องเปิดทุกบานเพราะว่าไม่มีแอร์ไม่มีพัดลมอะไรเลยคือเมื่อวานเลือกก็มันดึกมากแล้วเนาะมาแล้วก็ต้องรีบเลือกแล้วก็ไม่ได้ดูอะไรดูแค่ว่ามีห้องอาบน้ำก็โอเคละโอ้โหนอนร้อนด้วยแล้วก็พอแดดออกปุ๊บเนี่ยไม่มีม่านโอ้โหสนุกสนาน Tonight I see your bike and Eric stay here. Wow. Surprised me because I want to go to Choram City and it's just too dark and I want to rest here and I see your bike and okay my decision I want to sleep here and morning today I want to see you again. It's not bad to tell. I went on that other one down the street and they said, I think they're... You okay? You're not sick now? You health? Okay. Okay, good. In Turkey, road very good. Alright, happy. The road around the top is zoom, very fast.
very nice. Aye. And not too much traffic. Yeah, not too much traffic. And today I gotta go 350 kilometer. I think to go to next Next stop. stop. I'll just drive till I get tired and then, well, about maybe 6 o'clock and then just find a hotel and then I made a mistake. The first stop I had was a really nice place and it was a bus stop and he done meals and then there was a shop and everything and it was right next to the Black Sea and then I think I should have stayed 2 days and went for a swim in the sea. Swimming. Oh wow. You're very strong. Oh no. I 79. when I was younger I used to be stronger but Oh. now once you get older Yeah. you're not so Normal. strong. Slow down. And have a good trip. Have a good health. Not too bad. Okay. And I gotta go now. And, Yeah? Oh. Nice to see you Aye. again. Oh, you're not in this hotel then? You're in another one, are you? Oh no, I sleep here. You I slept sleep here? here. Aye. Yeah. Bye bye, Eric. Nice to see you again. Alright, okay. Oh, sorry, I'm terrible forgetful. What is your My name Benz. Ben. Yeah, Benz. Benz. Like a Mercedes Benz. Oh, Yeah. Okay, bye bye. okay. Thank you. Thank you. แค่ขอให้ได้ทักทายเพื่อนเก่าเลยนะ คือเขาตกใจมากที่เห็นเราเหมือนแบบ เฮ้ย มาได้เฮ้ย คุณตามผมมาเปล่า ไม่ขนาดนั้นแหละเขาก็ดีใจแหละว่า เฮ้ย แล้วคุณนอนที่ไหนบอก ผมก็นอนที่นี่แหละ นอนที่เนี่ย อยู่บนชั้นบนของคุณอ่ะเขาก็เซอร์ไพรส์มาก แล้ววันนี้ยังไงก็ได้เจอกันแล้วก็ไปต่อ ในเวลาที่ผมจะขี่รถยาวๆไปยังเมืองต่อไปในเส้นทางที่เริ่มจะดูแห้งแล้งขึ้นมาทำให้แอบคิดถึงมองโกเลียขึ้นมาในชั่วครู่กับทุ่งหญ้าที่พร้อมใจกันเป็นสีเหลืองและอากาศที่ทำให้อยากจะขี่รถให้เร็วเกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเสมอผมเดินทางมาถึงยังแคปปาโดเซียสถานที่ที่ได้ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติโดยยูเนสโกดินแดนแห่งนี้ตั้งอยู่ในบริเวณตอนกลางของประเทศตุรกีเป็นที่ราบสูงที่มีความสูงอยู่ประมาณ 1,000 เมตรจากระดับน้ำทะเล แต่นั่นก็ไม่ทำให้สถานที่แห่งนี้เย็นขึ้นในเวลานี้แดดที่แรงและอากาศที่แห้งแล้งดูจะเหมาะกับเมืองภูเขาดินที่เต็มไปด้วยรูเป็นลักษณะพิเศษของพื้นที่ที่เคยถูกภูเขาไฟระเบิดเมื่อ3 ล้านปีก่อนจนมีพื้นที่แปลกตาคล้ายกับหินรูปกระโจมที่ชาวบ้านแถวนี้อาจจะเรียกว่าปล่องนางฟ้าและในบางปล่องอาจจะอยู่ลึกใต้ดินลงไปเทียบเท่าตึกถึง10 ชั้นเรียกได้ว่าเป็นเมืองที่ลึกลับและน่าค้นหาคล้ายกับเทพนิยายที่ยังคงมีอยู่จริงแต่ในทุกวันนี้ก็เปลี่ยนไปเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างเต็มตัวและยังคงรักษาปล่องนางฟ้าและภูเขาให้เราได้ชมกันแคปปาโดเซียมีเมืองใต้ดินโบราณที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่นักท่องเที่ยวอย่างผมก็คงไม่มีสิทธิ์ที่จะลงไปข้างล่างได้และถ้าจะให้ลงไปเองก็คงไม่มีทางลงไปเองอยู่ดีเพราะดูจากภูมิประเทศแล้วยังไงก็ต้องหลงแน่นอนในความร้อนที่เริ่มจะมากขึ้นทุกทีในที่แห่งนี้ผมคิดว่าได้เวลาที่จะขี่รถตามหาโรงแรมในบริเวณซึ่งไม่น่าเชื่อว่าโรงแรมส่วนมากจำเป็นต้องบุ๊กกิ้งเข้ามาก่อนแต่หลังจากถูกปฏิเสธอยู่นานผมก็พบโรงแรมที่พร้อมจะรับคน walk in ร้อนมากเลยทำไมมันร้อนขนาดนี้ได้นะคือแบบแดดแรงไปยังแสบแต่ว่าถ้าเราหลบไปแบบในรูถ้ำหรือว่าใต้ชายคาอะไรเงี้ยแบบเนี้ยก็จะแบบไม่ร้อนเกินคือรู้สึกว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าตี 5เนี่ยเขาจะแบบปล่อยบอลลูนกันนะนักท่องเที่ยวมาแถวนี้ก็มาแบบขึ้นบอลลูนกันอะไรเงี้ยเราว่ามาตุรกีก็ต้องไปถ่ายบอลลูนซะหน่อยแล้วพรุ่งนี้เช้าก็จะตื่นมาเช้ามืดไปดูบอลลูนกับเขาหน่อยแล้วก็คงจะหาโอกาสแบบพักที่นี่ตะคืนไปเลยแล้วกันเพราะว่าตั้งแต่ซ่อมรถเสร็จนะจะอาทิตย์นึงเนี่ยขี่แบบไม่พักเลยตั้งแต่
ตื่นเช้าออก แล้วก็เข้าที่พักแบบ3 ทุ่มบ้าง4 ทุ่มบ้างแบบดึกทุกวันเลยรู้สึกว่าเริ่มเถื่อนนี่แหละ ต้องพยายามแบบมาเลี้ยงหมาเอาขนมไปหยุดสักหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยโอ้เวลาเปิดหน้าต่างเนี่ยมันจะได้ยินเสียงแบบละหมาดเข้ามาเป็นระยะเหมือนกันเพราะว่าที่นี่ก็เป็นคนมุสลิมนะ 99% ขึ้นไปแหละผมไม่รู้ว่าในชีวิตคนเราจะมีภาพหรือโมเมนต์แบบนี้สักกี่ครั้งกับการได้เห็นหลายสิ่งลอยขึ้นไปบนฟ้าก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นในยามเช้าลำพังในดินแดนที่ไม่มีใครรู้จักเรา Out in the pale light where dreams come undone and everyone wants to know how long you can run. Well, I don't wanna wake at the end of the road, just enough to go round. Some say there's still hope if you don't make a sound.ชาตุรกีนี่เป็นอะไรที่แบบดีงามมากนะอร่อยหอมคือปกติเราเป็นคนไม่ได้แฟนชาแต่พอเราอยู่ที่ตุรกีเราไม่เคยหยุดกินชาได้สักมื้อเลยต้องกินทุกมื้อเข้าใจคำว่าชาตุรกีเลยI see in Turkey people around Turkey are very friendly like you Turkey This mine Turkey have a culture, hospitality, because if you coming from out of the Turkey, people looking and care about you. อ๋อ Yes, because you foreigner, you know, you don't know road. If they speak English or other language, it doesn't matter. They can show you around with hand. Go, come. อ่าฮะ Yeah, they speak body language sometimes, but not every time. You know, some people good, some people bad. You cannot say everyone is very nice. But for foreigner, it's okay because they know you. You're not from here, and you need help. They help you. อ๋อ Yes. I see I think like Asian people they smile in the Asian people and Turkey smile ASEAN people always smiling. Always And they are always shy for the talking. อ๋อ And Turkish people, if you be in tourism place, อ่า they know this because they come going every time อ่า and they help for them. โอเค I see But mostly ASEAN people, it's good because they have a culture similar like Turkey. อ่า Food, drink, face different, but inside it's same. You know, people understand. yeah If you smile, I smile. If I'm not smile, you not smile. Not only for Turkey, every country same. every country Yes. If you smile, if you help, they help you. They smiling you. อ่า If you say no, they say directly same. Okay. Like it's same. อ่า Şöyle. Basıyorum. Hello กี่ชามดีครับโต๊ะนี้ลุกไปฉี่คุณลืมกระเป๋า
ความโดดเดี่ยวเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาก่อนที่จะเข้าถึงมวลความรู้สึกนั้นได้อย่างแท้จริงซึ่งคนส่วนมากมักจะผลักไสมันออกไปเพราะเราเป็นสัตว์สังคมทุกครั้งที่เข้าใกล้ความโดดเดี่ยวเราก็มักจะเข้าใจว่านี่เป็นบรรยากาศที่ผิดพลาดต่อตัวเองแต่ที่แปลกคือบางครั้งเรากลับชอบแอบดูคนที่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวเพื่อเติมเต็มความรู้สึกที่เราไม่เคยเข้าใจหรือบางครั้งอาจจะเรียกได้ว่าความรู้สึกที่ขาดไปผมก็เดินทางมาถึงเมืองหลักหนึ่งเมืองที่มีชื่อว่าคาสโนยาสรุ่งเช้าได้เวลาออกเดินทางต่อไปยังเป้าหมายต่อไปวันนี้ผมตั้งใจจะเดินทางไปยังเมืองหลวงของตุรกีที่มีชื่อว่าอังการาระยะทางน่าจะอยู่ที่350 กิโลเมตรแต่เส้นทางที่พาขึ้นลงภูเขาก็ทำให้ขี่รถเร็วไม่ได้และน้ำมันก็ดันมาใกล้หมดบนทางด่วนทำให้ผมต้องวนอ้อมมาเติมน้ำมันในเมืองเสียเวลาไปอีก50 กิโลเมตรเพราะที่ตุรกีในเส้นทางที่ผมมาไม่มีปั๊มน้ำมันบนทางด่วนนั่นทำให้บางครั้งผมก็สับสนบ้างในการขับขี่และที่สำคัญเมื่อตอนเช้าก่อนที่ผมจะออกรถจากที่พักผมก็ดันลืมปลดล็อกโซ่ที่ล้อหน้าของมอเตอร์ไซค์ตัวเองสุดท้ายจานดิสเบรกหน้าเลยคดก็ต้องวิ่งไปทั้งแบบนั้นเพื่อจะเดินทางไปยังเมืองอังการาและหวังว่าจะหาอู่รถสักที่เพื่อซ่อมสิ่งนี้เป็นปัญหาประจำวันที่ผมขยันหาให้กับตัวเองเมื่อเช้าดันเบลอไปนิดนึงคือเราเอาโซ่ล็อกไปที่ดิสเบรกกับล้อหน้าเนาะแล้วก็ออกตัวไม่ได้สังเกตลืมกดล็อกแล้วทีนี้โซ่มันก็เข้าไปอยู่ในจานเบรกมันก็ไปดันให้จานเบรกคดตอนนี้ก็ขี่มาดิสมันก็มีการสั่นๆนะเพราะจานเบรกมันคดตอนนี้ก็ให้เขาช่วยดูหน่อยเขาอาจจะดัดให้ได้นะเขาบอกไม่เพอร์เฟกต์นะแต่ว่ามันก็จะโอเคหน่อยเขาบอกว่าเฮ้ยแฮนด์คุณนะเบี้ยวไปทางขวาด้วยคุณต้องเดี๋ยวผมจะดัดให้คุณใหม่นะเพราะว่าเราบอกเราชนมาแล้วเราก็ซ่อมกันเองแหละดัดกันเองด้วยมือไงแต่นี้ช่างหลายคนเขาก็ช่วยกันดูว่ามันเบี้ยวนะคุณขี่มายังไงผมไม่รู้ผมขี่ได้ผมก็มาเรื่อยก็โอเคดีที่เข้ามาอุปกันจะได้ตรงไหนไม่ดีจะได้แก้ไปเลยเทสก่อนซ่อมมาทั้งคันละโอเคแฮนด์ตรงแล้วเป็นอย่างนี้นี่เองดีขึ้นเยอะก็แก้ไขไปเรื่อยๆนะคือเราก็ไม่ได้ซีเรียสนะเนาะขี่ไปเรื่อยๆมันชำรุดตรงไหนก็ซ่อมไปตรงไหนซ่อมเองได้ก็ซ่อมไม่เพอร์เฟกต์ก็ขี่ไปศูนย์เบี้ยวตั้งนานขี่มาก็ไม่รู้เรื่อง เขาก็ดัดให้และแล้วผมก็จบทุกภารกิจในวันนี้หลังจากซ่อมรถเสร็จก็มาหาที่เดินเล่นในตัวเมืองอังการาผมคิดว่าเกือบทุกเมืองที่ได้ผ่านมาก็มักจะมีมัสยิดขนาดใหญ่และมัสยิดขนาดเล็กก็มีให้เห็นอยู่มากเช่นกันถ้าให้มองก็คงคล้ายประเทศไทยที่มีวัดอยู่ทั่วหลายคนมักจะจำไม่ได้ว่าอังการาเป็นเมืองหลวงของตุรกีเพราะเมืองที่โด่งดังที่สุดเราอาจจะรู้จักเมืองอิสตันบูลมากกว่าและอิสตันบูลก็เป็นเมืองที่เจริญที่สุดของตุรกีซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิออตโตมันในอดีตแต่หลังจากจักรวรรดิออตโตมันล่มสลายไปประเทศตุรกีก็ได้ถือกำเนิดขึ้นตามมาและใช้อังการาแห่งนี้เป็นเมืองหลวงแต่ความเจริญรุ่งโรจน์ก็ยังคงอยู่ที่อิสตันบูลเสมอมาทำให้เมืองแห่งนี้ดูเป็นเมืองเงียบๆแห่งหนึ่งแต่นั่นก็อาจจะเพราะผมยังคงอยู่ในมัสยิดในยามเย็นที่แสงกำลังจะหมดไปและเมื่อความเป็นจริงของเมืองนี้ตื่นขึ้นอีกครั้งในยามเช้ามันก็อาจไม่ได้เป็นแบบที่ผมเข้าใจประสบการณ์แค่เพียง1 คืนไม่อาจตัดสินสถานที่แห่งนี้ได้แต่มันก็ยังคงเป็นความทรงจำที่บิดเบี้ยวอยู่ในหัวของผมและเรื่องเล่าที่ไร้ความเป็นกลางในเรื่องราวของตัวผมเอง
ที่ครั้งหนึ่งผมเคยได้ขี่รถเข้ามาซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่เมืองแห่งนี้ และมาหลบแสงแดดอยู่ในมัสยิดก่อนที่ฟ้าจะมืดลง จบด้วยมื้อค่ำที่คู่ไปกับชาตุรกีที่ไม่เคยขาดไปบนโต๊ะอาหารของประเทศนี้ เป็นเสียงมัสยิดที่ดังกังวานมากไม่เคยได้ยินเสียงมัสยิดดังแบบนี้มาก่อน เมื่อผมใช้ชีวิตมาจนถึงเวลานี้ของตัวเอง เสียงเฮฮาสนุกสนานที่ผ่านมาในชีวิตแทบจะไม่เคยมีอยู่จริง เรื่องเล่าสนุกสนานตามประสาวัยรุ่นแทบจะหายไปจนเหมือนกับผมเสียช่วงเวลานั้นไปเปล่าๆความทรงจำทั้งหมดกลับย้อนไปที่วัยเด็กที่มีโอกาสได้อยู่คนเดียวบ้างและคิดกับตัวเองในแบบที่ตัวเองต้องการมากกว่าจะคิดกับตัวเองในแบบที่ผู้คนต้องการจนบางครั้งทุกอย่างก็ทำให้ผมเริ่มเข้าใจว่าบางช่วงเวลาเราอาจจะกลัวการใช้ชีวิตด้วยตัวเองจนต้องให้คนอื่นเข้ามาร่วมชี้ชะตาให้กับเราเองด้วยแต่สุดท้ายเมื่อเวลาผ่านไปจนเกิดความเข้าใจหลายคนก็มักจะขอพื้นที่ส่วนตัวกลับมาและทำสิ่งที่ตัวเองต้องการมาตลอดถึงแม้เขาจะต้องกลับมาโดดเดี่ยวอีกครั้งก็ตามวันนี้เหนื่อยมากคือ450-460 โลแต่ว่าทางทำความเร็วไม่ได้เลยแล้วก็อากาศร้อนสดวันนี้ลมแรงดิพักก่อนผมก็ขี่รถมาจนถึงชานเมืองของอิสตันบูลแต่ด้วยความเหนื่อยล้าผมเลยยังไม่อยากเข้าไปยังใจกลางของเมืองมากกว่าจะหาที่พักเพื่อเตรียมตัวเซอร์วิสรถในวันพรุ่งนี้เพราะจริงๆแล้วผมติดต่อร้านเปลี่ยนยางไว้ตั้งแต่ที่ประเทศไทยว่าถ้าทำระยะทางมาได้สัก 60% แล้วก็อยากจะเปลี่ยนยางเพื่อความปลอดภัยในเส้นทางที่เหลือบางครั้งการเดินทางในเส้นทางยาวๆแบบนี้เราก็อาจต้องวางแผนให้รอบคอบบ้างโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้รอบคอบอย่างผมก็ได้ฝึกการจัดการที่เพิ่มมาตรฐานที่ดีให้กับตัวเองไปด้วยในตัวซึ่งถือว่าขัดแย้งในจิตใจตัวผมเองอยู่ไม่น้อยคือเราวิ่งยางมาประมาณ 18,000 โลแล้วนะก็อย่างที่เห็นยางยังดีอยู่เลยอะแต่ว่าเราก็ติดต่อกับไมตัสไว้แล้วว่าเดี๋ยวมาถึงอิสตันบูลเนี่ยจะเตรียมยางไว้แล้วก็เปลี่ยนเพราะไม่คิดว่ายางจะยังเหลือเยอะขนาดนี้ไงแต่ตอนนี้ก็นัดเข้าไปแล้วอะเตรียมไว้แล้วก็เปลี่ยนนะจะได้วิ่งอายุการใช้งานยาวกว่าเดิมเพราะความจริงยางเดินทางก็ควรจะเปลี่ยนเรื่อยๆนะรอบนี้ก็ให้พี่เขาเปลี่ยนเลยต้องเปลี่ยนอะI have a translate คุณพูดจากเครื่องแปลภาษาผมก็ได้ โอเคอ่ะ Oradan buraya motorla mı geldin? มาจากที่นั่นมาที่นี่โดยมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม yes Ver. Yolculuk nereye? ผมกำลังจะไปลอนดอนประเทศอังกฤษครับลอนดอนNasıl?
thank you 元々ですよ คนที่นี่เขาเฟรนลี่มากเลยนะ แล้วเรายืนอยู่ตรงไหนก็จะเดินมาคุยชวนคุยบางทีพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เขาก็อยากคุยถือว่าเป็นประเทศที่แบบยิ้มเก่งคุยง่ายสุดๆเข้าอิสตันบูลใจกลางมันเป็นวันที่ร้อนมากกว่าทุกวันในตุรกีแต่ด้วยความเป็นอิสตันบูลเมืองที่ผมอยากมามากที่สุดในตุรกีผมก็พยายามจะเลิกสนใจอากาศเท่าที่จะเลิกสนใจได้KFC ทั่วโลกมาอิสตันบูลก็ต้องกิน KFC ที่อิสตันบูลนะว่าเป็นไงนี่เราจะกิน KFC กันทั่วโลกกันนะ เฮ้ยนี่อร่อยมากเลยมีทั้งเค็มทั้งเผ็ดอาจจะไม่ได้เผ็ดเท่าบ้านเราแต่ว่าอันนี้เป็นเบสกลางที่ดีอาจจะเป็นเพราะเค็มแหละเราคนไทยเลยชอบนี่เป็นคนที่ชอบแบบKFCมันแบบมันเหมือนมีทั่วโลกเนาะก็เลยอยากรู้ว่ามันแบบรสชาติเป็นไงแต่ที่นี่เราว่าเราให้4 เต็ม 5เลยและแล้วผมก็เข้ามายังใจกลางอิสตันบูลเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศตุรกีและมากที่สุดในทวีปยุโรปด้วยสถานที่แห่งนี้ยิ่งใหญ่อลังการและเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมที่แปลกตาอิสตันบูลถือเป็นใจกลางของจุดเชื่อมทวีปเอเชียและยุโรปเข้าด้วยกันหรืออาจจะเรียกว่าเมืองแห่งนี้คือจุดเชื่อมทวีปยูเรเซียที่เป็นการเรียกทวีปยุโรปและเอเชียเข้าด้วยกันเป็นเมืองศูนย์กลางการค้าและวัฒนธรรมนี่คือเส้นแบ่งของทวีปที่ผมเดินทางมาถึงจนได้แต่จะให้ดูยังไงก็ไม่มีความเป็นเอเชียอยู่ที่นี่มากไปกว่าความเป็นยุโรปและตะวันออกกลางผสมกันแต่ทั้งหมดที่ว่ามานั้นก็ไม่สำคัญเท่ากับความร้อนของวันนี้ไม่ไหวอิสตันบูลตอนบ่าย 2 บ่าย 3นี่คือร้อนเหมือนเที่ยงวันบ้านเราอุณหภูมิ40 องศาแล้วก็ไม่มีลมเลยเราใส่เสื้อกาดอยู่แบบเหมือนกับจะเป็นฮีทสโตรกอะร้อนมากแล้วก็ไม่มีที่หลบแดดเลยเหมือนกลางหัวเงี้ยแล้วก็ต้องหาที่เช็คอินแล้วตอนนี้คือเดี๋ยวประมาณสัก 19:00 ของที่นี่ค่อยออกไปน่าจะเป็นแบบ 19:00 ที่นี่จะคล้ายๆประมาณ 4 โมงเย็นบ้านเราให้มันพระอาทิตย์เอียงๆหน่อยมีที่หลบแดดบ้างอากาศโอเคขึ้นนิดนึงจุดท่องเที่ยวหลายจุดสวยมากเมืองสวยมากแต่ตอนนี้ยืนดูแล้ว เหมือนคนจะเป็นลมอิสตันบูลที่รักอุตส่าห์แบบอยากมาถึงให้ไวที่สุดโอ้เดี๋ยวขอหลบแดดกันครับไม่ไหวจริงๆไม่งั้นออกไปแล้วเป็นทุกข์มากกว่าเป็นสุขจากหลบร้อนจนแสงอาทิตย์เริ่มเอียงจนเลียดพื้นก็ได้เวลาออกมาเชยชมผู้คนรอบๆเมืองที่ดูเหมือนเขาก็คงหนีร้อนมาไม่ต่างจากผมจริงๆแล้วถ้าจะให้พูดว่าเมืองนี้เป็นเมืองหลวงของตุรกีจะดูเข้าใจง่ายมากกว่าเพราะนี่คือบรรยากาศของเมืองหลวงโดยแท้จริงเหมือนกับหลายประเทศที่ผมได้มีโอกาสผ่านมาความวุ่นวายและความจอแจของนักท่องเที่ยวแต่รอยยิ้มของคนพื้นที่กลับต่างออกไปเมื่อเข้าสู่เมืองใหญ่ของดินแดนแห่งนี้แล้วคนท้องถิ่นก็ยังคงยิ้มอยู่อย่างไม่ยากเย็นฟังดูเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับหลายคนแต่สำหรับผมนี่เป็นเรื่องผิดสังเกตเล็กน้อยเพราะบางครั้งความร้อนและพื้นที่ที่ต้องแย่งกันทำอาหารกินสุดท้ายสถานการณ์นั้นอาจทำให้เรายิ้มยากขึ้นแต่นั่นกลับไม่ใช่มาตรฐานของคนที่นี่มาถึงแล้วมัสยิดสุลต่านอาเมดมัสยิดสีเงินอลังการสมคำล่ำลือผมอยู่ที่มัสยิดสุลต่านอาเมดหรือเรียกอีกชื่อว่ามัสยิดสีฟ้าซึ่งนั่นก็อาจจะเพราะมัสยิดแห่งนี้สีฟ้าและมองเห็นได้ตั้งแต่ไกลสถานที่แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ในสมัยของจักรวรรดิออตโตมันซึ่งทุกวันนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คของนักท่องเที่ยวไปเรียบร้อยแล้ว
ใจที่ตัวเองได้เดินทางมาที่นี่ด้วยรถมอเตอร์ไซค์เพราะผมสามารถเข้าไปได้ทุกที่ดังใจนึกบางครั้งผมก็รู้สึกเหมือนตัวเองมาจากคนละเซิร์ฟเวอร์กับที่นี่และในหลายๆที่ที่ได้ผ่านมาเพราะมอเตอร์ไซค์ที่ทำให้เหมือนเราดูล่องหนในบางเวลาและบางครั้งก็เรียกแขกที่น่าสนใจเข้ามาหามันเป็นการเดินทางที่ทำให้ผมรู้สึกได้เข้าลึกกว่าทุกอย่างที่เคยทำมาและคล้ายกับการผจญภัยไปบนหลังม้าที่ได้อิสระแบบคลาสสิกมาไว้กับเส้นทางของตัวเองเรากำลังจะออกจากอิสตันบูลแล้วตอนนี้คือแวะมาซื้อโซ่มันใหญ่มากคือเราจะเข้ายุโรปเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่ายุโรปนี้ก็ไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆเราเห็นลุงเอริกที่มาจากลอนดอนนะเขาใช้โซ่เบอร์ใหญ่มากใหญ่กว่านี้อีกได้สักเบอร์หนึ่งไม่น่าใช่โซ่ล่ามหมาเหมือนโซ่ล่ามเสือใหญ่มากแต่เราว่ามันหนักมากคือจะพกลงไปเราก็ไม่มีเนื้อที่มากอันนี้เราคิดว่านี่ก็โหดพอสมควรแล้วล่ะแล้วก็ซื้อมาประมาณ1,000นะที่นี่ขายแล้วเขาก็แถมภาพปักลายโปเกมอนมามันเข้ามากโอเคจะบุกยุโรปแล้วมันก็ต้องเซฟแผนไว้นิดนึงป้ายสุดท้ายกับเมืองชายแดนของตุรกีกับเส้นทาง250กิโลเมตรที่ไม่ไกลนะผมเดินทางไปยังเมืองเอเดเนในสภาพอากาศที่ร้อนสุดๆซึ่งอุณหภูมิก็พุ่งไปถึง40องศาเรียบร้อยแล้วลมที่ตีหน้ามาก็คล้ายกับไดร์เป่าผมที่ร้อนๆบรรยากาศเหมือนพาผมถึงบ้านไปแล้วทั้งที่ยังอยู่แสนไกลผมคิดว่านี่เป็นทริปขี่มอเตอร์ไซค์ที่โดนทุกสภาพอากาศจริงๆซึ่งมันก็คงไม่แปลกถ้าเราจะขี่ข้ามโลกกันขนาดนี้แดดที่อิสตันบูลเล่นไว้หนักเลยดำเมี่ยมเลย2วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะข้ามแดนไปกรีซละถือว่าเป็นประตูสู่ยุโรปจริงๆสักทีเดินทางมาตั้งไกลประมาณ 18,000 กิโลกว่าๆนะก็มาถึงทางเข้ายุโรปกรีซแล้วก็พรุ่งนี้คงจะไปมั่วกันที่นั่นนะเพราะว่าพอเข้าไปประเทศหนึ่ง2 3 4ประเทศก็สกุลเงินก็ต่างกันไปเรื่อยๆเราก็เลยแบบไม่อยากแลกละเดี๋ยวไปดูที่นั่นแล้วก็แลกนิดๆหน่อยๆใช้เอารูดการ์ดบ้างอะไรบ้างดีกว่าแล้วก็ดีใจนะเดินทางมาตั้งไกลตั้งนาน2 เดือนกว่าจะมาถึงประตูเข้ายุโรปได้พรุ่งนี้แหละจะได้รู้กันว่าจะเป็นยังไงบ้างยุโรปแล้วคือเราเข้ามากรีซแล้วนะแต่สิ่งที่เราเจอสิ่งแรกคือศาลพระภูมิชาวคริสต์พอมาถึงยุโรปแล้วมันเหมือนเป็นของขวัญนะได้เห็นแต่ละประเทศเปลี่ยนไปนิสัยเปลี่ยนฟีลลิ่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆผู้คนภาษาเปลี่ยนwhat we go up what we going I mean, to get a better view if you want. Oh, your daughter. His daughter very beautiful. Yeah, very beautiful. Very good. Very good. Okay.